Functional Freeze Mode ร่างกายของเราจะมีระบบประสาทซิมพาเทติกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทอัตโนมัติทำหน้าที่คอยควบคุมการทำงานของร่างกายอย่างอัตโนมัติเช่นอัตราการเต้นของหัวใจระบบการเผาผลาญพลังงานและอุณหภูมิร่างกายทำงานผสมผสานกับระบบประสาทแบบพาราซิมพาเทติกซึ่งทำงานตรงกันข้ามกันคือการยับยั้งสภาวะตื่นตัวเพื่อทำหน้าที่ให้สมดุลกันในสถานการณ์ต่างๆระบบประสาทแบบซิมพาเทติกนั้นมีความสำคัญเพราะบางครั้งเราต้องการให้ร่างกายตอบสนองอย่างรวดเร็วโดยไม่มีเวลาให้คิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์อันตรายเพื่อการเอาตัวรอดในสมัยก่อนประวัติศาสตร์หากเราพบกับสถานการณ์อันตรายอย่างเช่นเจอสิงโตหรือเจอหมี คุณจะต้องดำเนินการทันทีโดยไม่มีเวลาคิดโดยการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดหรือจะวิ่งหนีให้เร็วที่สุดหรือที่เรียกว่า fight or flight แต่ในโลกสมัยใหม่นี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความกดดันทำให้มีโอกาสเผชิญกับความเครียดเรื้อรังความรู้สึกกดดันหรือการเติบโตมาในบ้านที่มีปัญหาความรุนแรงจึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เข้าสู่สภาวะสมองแช่แข็งหรือฟรีซภายนอกเราดูเหมือนจะสบายดีแต่ลึกๆในใจแล้วเรารู้สึกว่างเปล่าและหมดหนทางรู้สึกหมดแรงร่างกายกำลังพยายามปกป้องเรามันพยายามช่วยให้เรามีชีวิตรอด กำลังปรับตัวให้เข้ากับโลกที่อยู่รอบตัวเราเป็นปฏิกิริยาตอบสนองต่อสถานการณ์ที่กดดันคุณคงรู้จักทฤษฎี fight or flight หรือทฤษฎีการต่อสู้หรือหลบหนีอยู่แล้วแต่การหยุดนิ่งหรือ freeze นี้จะเป็นภาวะที่อยู่ตรงกลางระหว่าง fight ต่อสู้หรือ flight หลบหนีไปให้ไวที่สุดทฤษฎีจะสู้หรือจะหนี fight or flight เป็นวิธีที่ระบบประสาทซิมพาเทติกหรือระบบประสาทอัตโนมัติตอบสนองความเครียดเฉียบพลันของเราซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเรารับรู้ว่ามีบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวทางจิตใจหรือทางร่างกายโดยสั่งให้เราต่อสู้หรือหนีให้ไวที่สุดและในโหมดหยุดนิ่งหรือฟรีซเป็นสัญชาตญาณวิวัฒนาการของการอยู่รอดของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่สมองและร่างกายรับเอามาใช้เพื่อปกป้องตัวเองเมื่อรับรู้ถึงอันตรายเป็นความรู้สึกไม่เคลื่อนไหวลังเลไม่รู้จะสู้ไปเพื่ออะไรจะหนีก็ไม่รู้จะหนีไปไหนไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะทำอย่างไรดีไม่สามารถคิดหาทางออกที่ดีที่สุดได้เหมือนถูกแช่แข็งอยู่เฉยๆอย่างนั้นกลไกการป้องกันของร่างกายของเราอาจส่งผลให้เกิดความขัดแย้งได้ระหว่างการแสวงหาความสบายความปลอดภัยในกรณีที่เราหนีหรือเราจะสู้ให้จบไปเมื่อเกิดความขัดแย้งในใจความต้องการสวนทางกันจึงส่งผลให้เกิดการตอบสนองแบบหยุดนิ่งชั่วคราวทำให้เกิดความวิตกกังวลอย่างมากทุกครั้งที่มีความตื่นตัวก็จะมีฮอร์โมนแห่งความเครียดหรือคอร์ติซอลหลั่งออกมาหากตื่นตัวตลอดเวลาสมองก็อับไปด้วยคอร์ติซอลตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เกิดโรคซึมเศร้าได้ในเวลาต่อมายกตัวอย่างให้เห็นภาพกรณีที่มีความสัมพันธ์กับแฟนแบบท็อกซิกสมองก็จะเกิดการตอบสนองที่ขัดแย้งจะหนีไปจะออกจากวังวนนี้หรือจะสู้ต่อจะกลับไปอยู่กับเขาเหมือนเดิมวงจรสมองถูกกระตุ้นด้วยเป้าหมายสองแบบที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงจึงไม่อาจทำทั้งสองอย่างนี้พร้อมกันได้จิตใจแตกสลายออกเป็นเสี่ยงเพราะวงจรทั้งสองพยายามทำหน้าที่ไปด้วยกันและผสานกันแต่ไม่สามารถทำได้สิ่งที่ตกค้างในตัวเราคือเราจะกลายเป็นคนที่ชะงักทางอารมณ์ไม่สามารถตัดสินใจได้เกิดภาวะสมองฟรีซและอยู่เฉยๆไปอย่างนั้นไม่หนีหรือไม่สู้ทำให้กลายเป็นคนไม่รู้สึกรู้สากับสิ่งรอบตัวไม่สามารถยินดียินร้ายหรือเข้าอกเข้าใจสถานการณ์ต่างๆได้ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดใจและอาจกลายเป็นคนที่เกลียดตัวเองที่ไม่มีความรู้สึกแบบนั้นได้ในที่สุดสภาวะสมองถูกแช่แข็งหรือความรู้สึกฟรีซนี้จะเกิดขึ้นได้ง่ายมากโดยเฉพาะกับเด็กโดยเกิดจากความกลัวที่เกิดขึ้นต่อสถานการณ์นั้นประสบการณ์บาดแผลในวัยเด็กเกิดอุบัติเหตุถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ภัยธรรมชาติหรือความเครียดในการใช้ชีวิตอันจะทำให้เกิดความกังวลต่างๆนานาหากเข้าสู่สภาวะถูกแช่แข็งนานๆจะทำให้ร่างกายชุ่มไปด้วยสารเคมีแห่งความเครียดอาจส่งผลให้ภายภาคหน้าเป็นผู้ที่มีความกลัวเบื้องลึกในจิตใจจนกลายเป็นความผิดปกติได้เช่นความผิดปกติจากความเครียดหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงหรือ PTSD หรือความเครียดเนื่องจากปมในวัยเด็ก Childhood Trauma หรือโรคย้ำคิดย้ำทำเป็นต้นตอนเป็นเด็กโดนเพื่อนแกล้งจนรู้สึกกลัวในหัวก็คิดสิ่งต่างๆนานาว่าควรทำอย่างไรดีจะวิ่งหนีหรือจะยืนรอตอบโต้ซัดกลับไปสักหมัดดีไหมหรือสุดท้ายแล้วเกิดภาวะสมองฟรีซยืนเฉยๆไม่สู้แต่ก็ไม่หนีหากคุณที่อยู่ในครอบครัวที่มีความแปรปรวนทางอารมณ์จนคุณไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ว่าตอนนี้อารมณ์เขาดีหรือร้ายจนทำให้ตัวแข็งเกร็งทำอะไรไม่ถูกและยอมทำตามทุกอย่างเพราะไม่สู้และไม่หนีสถานการณ์ที่คล้ายกันนี้อาจเกิดขึ้นในที่ทำงานก็ได้หากเรามีหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานที่มีอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจนเราเดาทางไม่ถูกว่าตอนนี้เขาจะอยู่ในสภาวะอารมณ์ไหนซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกกลัวและกังวลพยายามรับมืออยู่ตลอดถึงอารมณ์ที่เขาจะระเบิดออกมาสมองเราก็อาจจะอาบไปด้วยคอร์ติซอลเมื่อรับความเครียดความกดดันเรื้อรังเป็นเวลานานจนสมองเข้าสู่ภาวะฟรีซแน่นอนว่าไม่ดีอย่างแน่นอนต่อตัวเราตอนเด็กเจอกับเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนทางจิตใจที่ขัดขวางการประมวลผลทางอารมณ์เช่นเด็กที่ล้มลงและถูกสั่งให้ลุกขึ้นทันทีก่อนที่จะมีโอกาสประมวลผลปฏิกิริยาของตนเองได้อย่างเต็มที่อันที่จริงเราควรจะปล่อยให้เขาล้มและให้เขาได้รับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของเขาเองและผู้ใหญ่ก็เข้าไปช่วยตามความเหมาะสมและบอกเขาว่ารู้สึกเจ็บใช่ไหมรู้สึกเสียใจใช่ไหมสามารถร้องไห้ได้เป็นวิธีการอีกอย่างหนึ่งเพื่อช่วยให้เด็กได้รับรู้ถึงอารมณ์ของตนเองได้เกิดการประมวลผลทางอารมณ์ด้วยตนเองเด็กที่โตมาจากครอบครัวที่มีความรุนแรงเมื่อโตขึ้นทำให้เกิดการตอบสนองที่เกินกว่าเหตุอันมาจากความผิดปกติดังกล่าวหากเกิดเหตุการณ์อะไรเล็กๆน้อยๆที่มีองค์ประกอบคล้ายกันกับเหตุการณ์อันโหดร้ายที่เคยประสบมาจะทำให้เขากลัวและตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นด้วยความคุ้นเคยได้ตอนเด็กหากอยู่กับแม่เลี้ยงเดี่ยวแม่เองก็อาจจะมีปัญหารุมเร้าต่างๆที่แบกรับอยู่เต็มอกมีอารมณ์เครียดจึงส่งต่ออารมณ์นั้นสู่ลูกโดยไม่รู้ตัวเด็กที่โดนด่าโดนว่าโดนทำร้ายจิตใจเป็นประจำจนทำอะไรไม่ถูกใจสักอย่างไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่เคยได้รับคำชมโดนติซ้ำแล้วซ้ำเล่าเด็กมีอารมณ์ต่างๆแต่ไม่ได้รับการตอบสนองไม่ว่าจะแสดงอารมณ์โกรธร้องไห้เพราะเสียใจก็จะโดนปล่อยให้ร้องไห้จนหยุดร้องไปเองหรือเด็กรู้สึกดีใจจากการทำอะไรสำเร็จก็ไม่เคยได้รับคำชมไม่ร่วมยินดีกับลูกอาจติว่าทำไมไม่ทำให้ดีกว่านี้เมื่อเด็กโตขึ้นและมีคนรักโดนชมเชยจากคนรักว่ามีความเก่งมีความสามารถจะทำให้เด็กคนนั้นไม่กล้ารับคำชมมีความตื่นกลัวอยู่ข้างในกลัวว่าทำอะไรผิดเหมือนตอนที่อยู่กับแม่ระแวงว่าจะโดนดุมีความกลัวความกังวลอยู่ในใจตลอดเวลาสัญญาณทางกายภาพที่บ่งบอกว่าเราอาจอยู่ในสภาวะฟรีซหรือสมองแช่แข็งมีอาการหายใจสั้นและถี่หัวใจเต้นเร็วขึ้นกล้ามเนื้อตึงอุณหภูมิร่างกายลดลงรูม่านตาขยายหรืออาจสังเกตได้เช่นร่างกายไม่เคลื่อนไหวและเกร็งลักษณะอาการทางอารมณ์ที่แสดงออกอาจมีตั้งแต่รู้สึกหนักหรือรู้สึกอ่อนล้าไปจนถึงความรู้สึกกลัวและไม่เชื่อมีความวิตกกังวลในระดับต่ำอย่างต่อเนื่องมีความกลัวที่ไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่ากำลังกลัวอะไรแต่เกิดขึ้นตลอดเวลาและไม่รู้ว่าทำไมมีพฤติกรรมผัดวันประกันพรุ่งและดิ้นรนเพื่อทำให้ภารกิจสำเร็จแม้ว่าคุณจะมีงานมากมายรออยู่แต่สมองของคุณก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี
และอาจจะปฏิเสธที่จะทำไปเลยหรือในช่วงก่อนสอบเรารู้ว่าเราต้องอ่านหนังสือมีเนื้อหาวิชามากมายไปหมดที่เราจำเป็นต้องอ่านแต่สมองก็ฟรีซไว้และมีพฤติกรรมผัดวันประกันพรุ่งไม่รู้ว่าจะเริ่มอ่านจากตรงไหนก่อนดีและอาจจะหาอย่างอื่นทำแทนอย่างเช่นเล่นเกมหรือทำงานบ้านออกไปข้างนอกหลีกเลี่ยงการอ่านหนังสือและอาจจะปฏิเสธการกระทำนั้นไปเลยคุณรู้สึกเหนื่อยล้ามากคุณต้องการตัดขาดจากโลกหรือผู้คนภายนอกหลีกเลี่ยงการโทรหรือส่งข้อความหายไปทำโซเชียลดีท็อกซ์หรือหายจากโลกออนไลน์คุณมีพฤติกรรมจมกับตัวเองจมอยู่กับความคิดความรู้สึกว่าอารมณ์ไม่เหมือนปกติและอาจรู้สึกเฉื่อยชาหรือสับสนมากกว่าปกติในแง่ของการทำงานคุณอาจไม่ได้เป็นคนขี้เกียจแต่อาจอยู่ในโหมดสมองแช่แข็งเคที่แวนส์นักบำบัดกล่าวว่าทุกวันนี้ผู้คนจำนวนมากประสบกับปัญหาในชีวิตประจำวันแต่หากวินิจฉัยก็ไม่เข้าข่ายภาวะซึมเศร้าหรือภาวะวิตกกังวลอย่างที่ทราบกันดีว่าอาการซึมเศร้าจะมีอาการท้อหมดแรงไม่อยากจะทำอะไรนอนมากเกินไปแต่อาการสมองฟรีซจะสามารถดำเนินกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติสามารถตื่นนอนอาบน้ำทานอาหารแต่กลับรู้สึกอยากตัดขาดจากโลกภายนอกขาดแรงจูงใจเฉื่อยชาและมีความวิตกกังวลซ่อนอยู่ลึกๆภายในใจมันสามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตได้อย่างมากแต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดจากอะไรเพราะชีวิตทุกวันนี้ต้องบริหาร work life balance ต่างๆพยายามเป็นมนุษย์ที่ดีมีสุขภาพที่ดีเข้าสังคมได้ไม่เครียดเกินไปจุดเริ่มต้นในสถานการณ์ทำงานเกิดจากปัจจัยต่างๆความเครียดความเหนื่อยล้าปัญหาทางอารมณ์ที่ไม่ได้รับการแก้ไขการขาดแรงจูงใจหรือเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนล้วนทำให้เกิดความรู้สึกซ้ำซากจำเจเมื่อมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นมีปัญหารุมเร้าที่ถูกซ่อนไว้ภายในใจอาจทำให้อยากตัดขาดออกจากโลกภายนอกถอยกลับไปสู่สภาวะที่รู้สึกเฉยชาและเฉยเมยร่างกายและสมองก็อยากจะรีเซ็ตตัวเองก็เลยหยุดนิ่งจนกว่าจะคิดออกว่าจะบูสต์ตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ยังไงผลที่ตามมาก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตหลายด้านความสัมพันธ์อาจจะได้รับผลกระทบเพราะว่าเรารู้สึกเหนื่อยไม่อยากพูดกับใครการสื่อสารลดลงการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมลดลง performance ในการทำงานหรือผลการเรียนก็อาจจะแย่ลงได้เป็นความรู้สึกเบื่อไม่เอาแล้ว burn out เมื่อเวลาผ่านไปรูปแบบการหลีกเลี่ยงและไม่สนใจนี้สามารถบั่นทอนคุณค่าในตัวเองได้และอาจก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตตามมาได้เช่นภาวะซึมเศร้าและภาวะวิตกกังวลเมื่อระบบการตอบสนองแบบหยุดนิ่งนี้มีการทำงานมากเกินไปในกรณีที่ไม่มีอันตรายเกิดขึ้นจริงซึ่งมักเกิดจากบาดแผลทางจิตใจเข้ามาครอบงำหรือลดความสามารถในการตอบสนองอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ร่างกายรู้สึกว่าติดอยู่ในโหมดหยุดนิ่งการทำความเข้าใจการตอบสนองต่อความเครียดการหยุดนิ่งชั่วคราวโดยการตระหนักว่าเป็นการตอบสนองต่อความเครียดของเราที่เป็นไปโดยอัตโนมัติไม่ใช่บ่งชี้ถึงความอ่อนแอหรือความล้มเหลวแต่อย่างใดวิธีการรีเซ็ตตัวเอง 1. การหายใจเข้าออกลึกๆเป็นวิธีการที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่าสามารถช่วยลดอาการวิตกกังวลได้ซึ่งช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกหรือระบบประสาทที่ทำให้ร่างกายผ่อนคลายลงหรือเย็นลงโดยการหายใจเข้าออกลึกๆหรือยืดกล้ามเนื้อเบาๆวิธีที่ 2 การขยับร่างกายเดินวิ่งหรือจ็อกกิ้งระบบประสาทซิมพาเทติกจะเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการออกกำลังกายโดยเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจการหายใจและความดันโลหิตช่วยกระตุ้นให้เพิ่มปริมาณกลูโคสถูกปล่อยออกมาจากตับเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับคุณจากนั้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกของคุณก็จะเข้ามาแทนที่โดยจะลดระดับอัตราการเต้นของหัวใจให้กลับมาเป็นปกติหลังออกกำลังกายเสร็จสิ้นแล้ววิธีที่ 3 ใช้ธรรมชาติเยียวยา
วิธีการอาบป่าหรือชินรินโยกุเป็นแนวทางการปฏิบัติสืบเนื่องมาจากประเพณีของญี่ปุ่นในการดื่มด่ำกับธรรมชาติโดยเฉพาะป่าไม้เพื่อประโยชน์ในการบำบัดซึ่งแตกต่างจากกิจกรรมที่เน้นการออกแรงกายอย่างเช่นการเดินป่าโดยการอาบป่านี้จะเน้นการชะลอความเร็วเน้นสัมผัสใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดสังเกตภาพเสียงกลิ่นสัมผัสพื้นผิวของต้นไม้พื้นดินหรือแม้แต่รสชาติของป่าใส่ใจกับเสียงใบไม้เสียดสีเสียงนกร้องกลิ่นดินความรู้สึกของแสงแดดที่ส่องผ่านใบไม้ความบริสุทธิ์ของอากาศดื่มด่ำกับช่วงเวลาปัจจุบันอย่างเต็มที่ดื่มด่ำความงามและความสงบของป่าผ่านการทำสมาธิการสังเกตอย่างมีสติการวิจัยระบุว่าการอาบป่าสามารถบรรเทาความเครียดช่วยปรับปรุงอารมณ์ให้ดีขึ้นและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้ 4. การบำบัดด้วยเสียงเป็นช่องทางการบำบัดสู่การผ่อนคลายอย่างล้ำลึกและความสงบภายในผ่านการดื่มด่ำไปกับคลื่นเสียงการบรรเลงเสียงอันผ่อนคลายโดยใช้เครื่องดนตรีเช่นขันทิเบตคลื่นเสียงเหล่านี้ช่วยกระตุ้นระบบประสาทให้เข้าสู่สภาวะสงบอย่างอ่อนโยนลดความเครียดและส่งเสริมความสมดุลภายในร่างกายและจิตใจหากใครอยากทำความรู้จักกับขันทิเบตสามารถค้นหาได้ใน YouTube นะคะมีหลายๆช่องที่เขาทำการบำบัดด้วยเสียงโดยการใช้ขันทิเบตหรือช่องของไทยก็มีบางช่องที่ทำอยู่นะคะลองเสิร์ชดูค่ะการบำบัดด้วยโยคะเสียงหัวเราะเป็นรูปแบบการออกกำลังกายที่ไม่เหมือนใครซึ่งผสมผสานเสียงหัวเราะกับเทคนิคการหายใจแบบโยคะเพื่อส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทั้งทางร่างกายทางอารมณ์และสังคมนอกเหนือจากประโยชน์ในการลดความเครียดและภาวะหมดไฟหรือเบิร์นเอาท์แล้วโยคะเสียงหัวเราะยังได้รับการพิสูจน์ว่ามีประสิทธิภาพในการเพิ่มจิตวิทยาเชิงบวกด้วยการหลั่งสารเอนโดรฟินการศึกษาพบว่าการหัวเราะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินซึ่งจะช่วยต่อต้านฮอร์โมนความเครียดเพื่อส่งเสริมการผ่อนคลายและอารมณ์ที่ดีขึ้นการกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกการวิจัยยังแสดงให้เห็นว่าการได้ยินเสียงหัวเราะจะกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกอย่างมีนัยสำคัญช่วยให้ผ่อนคลายและลดความเครียดได้การกระตุ้นนี้จะต่อต้านการตอบสนองแบบต่อสู้หรือหนี fight or flight ซึ่งเกี่ยวข้องกับภาวะ freeze หรือสมองแช่แข็งด้วยทำให้เกิดสภาวะสงบและเปิดใจและการทำโยคะแบบกลุ่มยังส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเพิ่มขึ้นด้วยการฝึกสติช่วยบรรเทาความรู้สึกอึดอัดหรือภาวะรับมือไม่ไหวช่วยรักษาสมดุลของระบบประสาทช่วยให้เราควบคุมตัวเองได้อีกครั้งป้องกันไม่ให้เราจมอยู่กับความคิดเชิงลบโดยเน้นที่ความรู้สึกในร่างกายหรือสภาพแวดล้อมรอบตัวตระหนักรู้ในความรู้สึกของตัวเองตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังรู้สึกอย่างไรเรามีอะไรบ้างที่เราต้องการพยายามพูดคุยกับตัวเองนะคะในการฝึกสมาธิเมตตาตนเองนั้นสามารถลองทำได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้เพื่อช่วยควบคุมระบบประสาทหาสถานที่เงียบๆเพื่อนั่งหรือเอนกายลงหลับตาและผ่อนคลายด้วยลมหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆเน้นที่การปลูกฝังความรู้สึกเมตตาต่อตนเองสร้างข้อความเชิงบวกเช่นขอให้ฉันมีความสุขขอให้ฉันมีสุขภาพแข็งแรงขอให้ฉันปลอดภัยขอให้ฉันใช้ชีวิตอย่างสบายใจซึ่งส่วนสำคัญของการฝึกปฏิบัตินี้คือการใช้ข้อความเชิงบวกเปรียบเสมือนคำยืนยันเชิงบวกที่ส่งเสริมอารมณ์แห่งความรักความเมตตากรุณาและความปรารถนาดีต่อตนเองและผู้อื่นการบำบัดพฤติกรรมทางปัญญา CBT สามารถช่วยจัดการกับจุดอ่อนทางปัญญาเหล่านี้ต่อความวิตกกังวลสามารถช่วยให้เราสงบสติอารมณ์ท่ามกลางความเครียดและความวิตกกังวลได้นอกจากนี้ยังมีวิธีการอื่นๆการให้เวลาตัวเองได้พักผ่อน
ฝึกเทคนิคการผ่อนคลายรับประทานอาหารอย่างสมดุลนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายเป็นประจำเรียนรู้วิธีการจัดการกับความเครียดอย่างเหมาะสมสามารถช่วยให้ผู้ที่มีความรู้สึกวิตกกังวลสามารถกลับมาควบคุมอารมณ์ตนเองได้อีกครั้งและปรับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องเลือกที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ออกจากวงจรที่คอยกัดกินเราจากภายในตลอดเวลาถ้าปล่อยไว้จะก่อให้เกิดกองความทุกข์ใจถาโถมเข้ามาจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ลงมือทำวันละนิดวันละหน่อยก็จะกลายเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงเราได้